โอเคครับหลังจากที่เราได้แปลนโครงสร้างมาแล้วนะครับเราก็จะเริ่มทำการเขียนแบบในส่วนของแบบขยายโครงสร้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตัวการคำนวณโครงสร้างเบื้องต้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการคำนวณโครงสร้างก็ขอให้เป็นหน้าที่ของทางวิศวกรนะครับในคลิปนี้จะแนะนำเป็นเพียงแค่การคำนวณเบื้องต้นเท่านั้นนะครับอันดับแรกก็ Copy กรอบมาไว้ทางด้านขวามือก่อนนะครับหรือว่าในตัวของ Title Box นั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับกด Scale ครับ SC ครับแล้วก็ย่อขนาดลงมานะครับในส่วนของ Title Box ของตัวแบบขยายโครงสร้างจะใช้ขนาดสเกล1:25นะครับก็คือกด SC แล้วก็พิมพ์เป็น 25/100 นะครับแล้วก็ Enter ครับในส่วนของแผ่นแรกครับเราก็จะกดแก้ไขชื่อนะครับเป็นแบบขยายฐานรากก่อนนะครับในส่วนของมาตราส่วนก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเปลี่ยนจากเลข100เป็น25ด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของแบบแสดงก็แก้ไขในส่วนของตัวหนังสือให้ถูกต้องด้วยครับผมโอเคครับหลังจากที่แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็จะได้พื้นที่สำหรับวาดแบบขยายฐานรากแล้วนะครับถัดมาเราก็มาที่ไฟล์รายการประกอบแบบบ้านชั้นเดียวนะครับแล้วก็จะพบกับในส่วนของแบบขยายฐานรากกับพื้นแล้วก็แบบขยายคานต่างๆนะครับก็เลือกแล้วก็กด Ctrl C Copy มาทั้งหมดนะครับกลับมาที่ไฟล์แบบของเรานะครับก็วางตัวแบบที่เราก๊อปมาครับวางลงไปก่อนในพื้นที่ว่างๆนะในส่วนของฐานรากก็ move ตัวฐานรากเข้ามาวางเอาไว้ในพื้นที่วาดตัวแบบขยายฐานรากก่อนครับทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของแบบที่เราก๊อปมามันเป็นมาตราส่วน1:20นะครับทีนี้เรามี1:25แล้วก็อาจจะทำการย่อขนาดลงอีกนิดนึงนะครับกด SC ครับแล้วก็คลิกที่มุมกรอบครับพิมพ์เป็น 20/25 ครับแล้วก็ขนาดของกรอบตอนนี้ก็จะเป็น1:25 1:20 เรียบร้อยแล้วนะครับก็ move ในส่วนของแบบขยายฐานรากมาไว้ทางซ้ายมือนิดนึงนะครับในส่วนของตัวหนังสือที่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องทำการแก้ฟอนต์นะครับทีนี้เราก็ใช้คำสั่ง match property ครับแล้วก็คลิกที่ text นะครับแล้วก็ไปป้ายไว้ที่ text ก็ลบในส่วนของตัวสีขาวทิ้งไปนะครับก็เหลือแค่ตัวสีเหลืองจะเป็น00บวกระดับดินเดิมครับก็จะเห็นว่าตัวหนังสือมันซ้อนกัน2ตัวนะครับก็ลบทิ้งไปชั้นหนึ่งครับเหลือไว้ชั้นเดียวก็พอครับคลิกแล้วก็เลือก text อันนึงครับแล้วก็กด delete อันนี้ก็เป็นตัวเดียวอยู่แล้วก็โอเคแล้วครับถัดมานะครับเราก็มาดูในส่วนของฐานรากของเรานะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็น F1 เบอร์เดียวนะครับที่เราเซตเอาไว้ก็คือขนาด1เมตรคูณ1เมตรนะครับในส่วนของแบบขยายที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นฐานรากที่เป็นฐานแผ่ขนาด1เมตรคูณ1เมตรอยู่แล้วก็จะไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับทีนี้ให้เรามาลองกดดูที่ไฟล์ Excel นะครับรายการคำนวณเบื้องต้นนะครับก็คือเป็นรายการคอนกรีตฟุตติ้งนะครับก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาครับหลังจากที่เราเปิดขึ้นมาแล้วเราก็จะมีค่าพารามิเตอร์ต่างๆที่เราจะต้องใส่นะครับก็คือโหลดก็คือน้ำหนักทั้งหมดที่จะลงในส่วนของฐานรากนะครับก็จะต้องมาใส่ในช่องที่เป็นสีส้มนะครับทีนี้เราจะหาโหลดที่จะต้องใส่จากช่องสีส้มจากตัวคอนกรีตคอลัมน์นะครับก็คือเราจะต้องเปิดในส่วนของการคำนวณของตัวเสาขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าในตัวบ้านของเราเนี่ยน้ำหนักที่จะลงไปยังฐานรากเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอันช่องแรกก็จะเป็นในส่วนของคอนกรีตค่ากำลังของคอนกรีตแล้วก็จะใช้เป็น 2,400 นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าพารามิเตอร์ต่างๆที่เราเซตเอาไว้ก็จะเป็นเซตขนาดเป็นเบื้องต้นนะครับขนาดเสาก็กว้าง20ยาว20นะครับระยะ cover เหล็กก็คือ 2.5 นะครับแล้วก็ในส่วนของโหลดที่ลงจากเสาก็จะคำนวณมาจากในส่วนของทางด้านขวามือนะครับก็คือพื้นที่รับโหลดแล้วก็ในส่วนของความหนาพื้นอะไรต่างๆนะครับที่เราจะกรอกลงไปนะครับในส่วนของเสาก็จะเป็นการคำนวณในส่วนของเสาที่อยู่ในช่วงระหว่างตอหม้อตัวนี้นะครับระดับความลึกของฐานรากที่เราจะใช้ก็คืออยู่ที่1เมตรนะครับก็คือขุดดิน1เมตรในสำหรับส่วนที่อาคารที่จะ2ชั้นหรือว่าอยู่ในพื้นที่ดินนิ่มนะครับก็อาจจะต้องใช้เป็นฐานรากเสาเข็มหรือว่าฐานรากอื่นชนิดอื่นๆนะครับตามพิจารณาในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเฉพาะในส่วนของฐานรากที่เป็นฐานรากแผ่เท่านั้นนะครับในส่วนของพื้นที่รับน้ำหนักของพื้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่ตารางเมตรนะครับในส่วนของช่องที่กว้างที่สุดของตัวอาคารนะครับในการรับน้ำหนักครับวิธีหาก็เราจะวาดเส้นกึ่งกลางนะครับ PL ครับลงมาจากกลาง Dimension นะครับวาดลงมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทาง Copy ไปทางด้านขวานะครับกึ่งกลาง Dimension ของตัวที่2นะครับ
ทีนี้ในส่วนของทางด้านซ้ายมือก็วาดเส้นกึ่งกลางดิเมนชันมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ Copy ลงไปที่กริดไลน์ระหว่างกริดไลน์ B กับกริดไลน์ C นะครับก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา1ตัวนะครับนี่ก็คือพื้นที่รับน้ำหนักของตัวอาคารนะครับเป็นพื้นที่แม็กซ์สุดในตัวอาคารชนิดนี้นะครับก็ลองกด REC สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้รู้นะฮะทีนี้ก็เลือก REC สี่เหลี่ยมที่วาดเมื่อกี้นะครับกดเลือกเส้นแล้วก็กด Ctrl 1นะครับขึ้นมาเลื่อนลงมาดูข้างล่างครับก็จะเห็นในส่วนของพื้นที่นะครับก็จะเป็น Area 12 ตารางเมตรตามนี้เลยนะครับ12 ตารางเมตรก็คือพื้นที่เยอะสุดในส่วนของเสาต้นหนึ่งที่จะรับนะครับในอาคารนี้นะครับแล้วก็จะแก้ไขเป็น12 ตารางเมตรนะครับในส่วนของความหนาพื้นโดยทั่วไปเราก็จะใช้เป็น10เซนนะครับน้ำหนักบรรทุกจรในตัวอาคารถ้าเป็นบ้านพักอาศัยทั่วไปก็จะเป็น200กิโลกรัมต่อตารางเมตรครับในส่วนของความยาวนะฮะความยาวคานก็คือคานด้านยาวสุดนะฮะในที่อยู่ในตัวกรอบตัวนี้นะครับที่อยู่ในตัวกรอบสีแดงที่เราเพิ่งทำขึ้นมานะครับเราก็ดูนะฮะว่าในส่วนของความยาวคานที่มีอยู่ในกรอบสีแดงเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็นับเลยครับฝั่งนี้2เมตรฝั่งนี้2เมตรนะครับก็คือมีทั้งหมด2เมตรเนี่ย2ฝั่ง3ฝั่งนะครับก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็น3เมตรนะครับทั้งหมดความยาวรวมก็คือจะเป็น4เมตรบวกกับ3เมตรนะครับก็คือ7เมตรแล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับความกว้างของตัวอาคารนะครับก็ใส่เป็นสแตนดาร์ด20 คูณ 40 เซนนะครับในส่วนของความยาวผนังนะครับก็เท่ากับความยาวคานนะครับ7เมตรนะฮะเพราะว่าเราจะมีผนังทั้งหมดนะครับในส่วนของความสูงก็เข้ามาดูที่ในส่วนของลูกตัดที่เราได้เซตเอาไว้นะครับความสูงของเราก็จะอยู่ที่ประมาณสูงกว่าระดับฝ้าอยู่ที่ประมาณ10เซนนะครับก็พิมพ์ลงไปนะครับที่ 2.6 เมตรครับความหนาของผนังก็ใช้10เซนครับจำนวนชั้นที่รับก็เป็น1ชั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่และน้ำหนักของหลังคาก็จะเป็น12ตารางเมตรเท่ากันนะครับน้ำหนักวัสดุหลังคาก็ถ้าเป็นเมทัลชีทก็อยู่ที่5กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะฮะวัสดุฝ้าก็เซตตามนี้เลยนะครับน้ำหนักบรรทุกจรอะไรต่างๆก็ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับเราก็จะได้เป็นพารามิเตอร์ต่างๆที่เราจะเซตนะฮะก็คือเราจะใช้เป็น4เส้นนะครับเปลี่ยนเป็น4เส้น db 12นะครับก็คือด้านละ2เส้นก็ยังอยู่ในส่วนของตัวกราฟก็ยังถือว่าเสาตัวนี้รับน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยนะครับก็คือดูสัญลักษณ์โอเคที่ทาง Excel Sheet เขาแสดงขึ้นมานะครับในส่วนของเหล็กปลอกนะครับก็จะมีค่าพารามิเตอร์ที่กำหนดต่างๆ3ค่านะครับแล้วก็เอาค่าน้อยสุดเป็นเกณฑ์นะครับก็คือระยะก็จะเป็น 0.19 เซนนะครับก็คือจะมีเหล็กปลอกทุกๆ19เซนติเมตรนะครับเป็นเหล็กปลอกขนาด6มิลลิเมตรครับในส่วนของเสาตอหม้อก็จะเป็นรูปตัดตามนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นขนาด20 คูณ 20นะครับเหล็กเมนก็จะเป็นเหล็ก4 db 12นะครับแล้วก็เหล็กปลอก6มิล0.19 นะครับทีนี้เราก็ทำการ Copy นะครับในส่วนของตัว Title Box เพื่อทำแบบขยายส่วนอื่นๆด้วยนะครับก็ CO Copy ครับแล้วก็คลิกจุดอ้างอิงนะครับไปทางขวาครับแล้วก็วางไว้นะฮะทีนี้ก็ Move เข้ามานิดหน่อยนะครับเพราะมันห่างเกินไปนะครับก็ Move เข้ามาได้ครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับเปลี่ยนคำว่าแบบขยายฐานรากนะครับก็เป็นแบบขยายเสาคอนกรีตแทนนะครับแล้วก็ทำการยืดหดตัวเส้นขีดเส้นใต้ไปทางขวานิดนึงโดยใช้คำสั่ง stretch นะครับหรือว่าตัว S ทีนี้ก็ move ไปทางซ้ายครับจากนั้นเราก็จะวาดในส่วนของแบบขยายเสานะครับก็ copy ตัวกรอบตารางตัวนี้มานะฮะเอามาวางไว้เปลี่ยนตัวหนังสือ B5 นะครับก็เปลี่ยนเป็น C1 นะครับคือตามชื่อเสาของเรานะครับเรามี C1 นะฮะที่เป็นเสา C1 ชั้นตอหม้อนะครับจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนขนาดของตัวเสานะครับให้เป็นขนาดเดียวกันกับที่เรากำหนดมานะครับก็คือ20 คูณ 20 เซนนะครับเหล็ก4 db 12เหล็กปอก6มิลนะครับก็ใช้คำสั่ง S ครับ stretch ลากคลิกครอบผ่ากลางนะครับแล้วก็คลิกเมาส์ลากขึ้นบนพิมพ์ 0.2 นะครับลบเหล็กเส้นออกเส้นหนึ่งนะครับเหลือ4เส้นก็จะเป็น20 คูณ 20แล้วครับจากนั้นในส่วนของเหล็กเสริมหลักก็ลบคำว่าบนออกนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อความตัวอื่นที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ลบทิ้งไปนะครับก็จะเหลือไว้แค่ตัวเหล็กเสริมหลักแล้วก็ตัวเหล็กปลอกนะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กปลอกก็เปลี่ยนระยะเป็น 0.19 นะครับก็มูฟตัวหนังสือให้ไปอยู่ตรงกลางสักเล็กน้อยครับเพื่อความสวยงามก็เลื่อนตัวหนังสือขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ในส่วนของกรอบตัวอื่นๆก็ใช้เมนู TR Trim นะครับตัดเส้นออกไปนะครับทีนี้ก็อาจจะขยับ
ตัวแบบนะครับขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ลดขนาดของตัวกรอบสีเหลืองให้เล็กลงนะครับเพราะว่าพื้นที่มันใช้พื้นที่เยอะเกินไปนะครับก็ใช้คำสั่ง s stretch ครับลากขอบแล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับมุฟลงมานิดหน่อยนะฮะจากนั้นเราทำการกด CO นะครับ copy แล้วก็วางตัวขึ้นไปก็เป็นจาก C1 ต่อหม้อนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ C1 ชั้น1นะครับเราอาจจะใช้รายละเอียดเหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อยก็ได้นะครับทีนี้ก็ move ในส่วนของเหล็กเสริมหลักขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแก้ไขนะครับในส่วนของต่อหม้อก็จะเป็น 4db12 นะครับก็เหล็กเสริมชั้น1ก็เท่ากันนะครับ 4db12 นะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเหล็กเสริมขั้นต่ำของเสาแล้วนะครับในส่วนของเสาขนาด 20x20 เนี่ยก็จะใช้เหล็กที่เป็นเหล็กแกนเนี่ยขั้นต่ำก็คือที่4เส้นขนาด12มิลลิเมตรนะครับไม่มีเล็กกว่านี้นะฮะก็จะสังเกตว่าในส่วนของแบบขยายฐานรากนะครับเรามีโหลดจากเสาอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นจำนวนเท่านี้นะครับแล้วก็สามารถเอาตัวเลขเนี้ยไปใส่ไว้ในส่วนของตัวการคำนวณตัว F1 ฐานรากได้เลยนะครับก็พิมพ์ลงไปนะครับ11964นะฮะจากนั้นในส่วนของ soil capacity ครับถ้าเป็นดินทั่วๆไปนะครับดินปกติที่เป็นดินทรายครับก็จะอยู่ที่ประมาณ10ตันต่อตารางเมตรนะครับในส่วนของดินชนิดอื่นๆก็ให้ศึกษาคุณลักษณะของชั้นดินแล้วก็กำลังของชั้นดินอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็อย่างที่แนะนำนะครับก็คือเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เราจะกำหนดเอาไว้ว่าดินที่จะต้องรับฐานรากตัวนี้เนี่ยจะต้องอยู่ที่10ตันต่อตารางเมตรนะครับขนาดของฐานรากครับก็เปลี่ยนเป็น 1.1 นะครับก็จะสังเกตว่าในส่วนของฐานรากที่เราออกแบบมา1เมตรนั้นมันไม่พอนะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนขนาดของฐานรากนะครับที่พอจะรับได้ก็คือขนาด 1.15 คูณ 1.15 นะครับก็จะเห็นว่ามันก็ยังไม่พอเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็น 1.20 นะครับในส่วนของตัว Excel ก็จะโชว์ขึ้นมาว่าฐานรากของเรารับได้นะครับก็คือโอเคครับในส่วนของ covering ถ้าเป็นฐานรากก็จะอยู่ที่5เซนติเมตรนะครับขั้นต่ำนะครับความหนาของฐานรากนะครับก็ลองกำหนดดูได้นะครับเราจะกำหนดเป็น20เซนหรือว่า25เซนก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะไปกำหนดที่เหล็กเสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใช้ความหนา20ก็จะต้องใช้เหล็กเสริมเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะลองมากำหนดเหล็กเสริมลงไปในช่องนี้นะครับทีนี้ในตัวนี้จะเป็นเหล็กเสริมเนี่ย8db12 อยู่นะครับตามช่องสีส้มนะฮะก็คือโปรแกรมก็ขึ้นโอเคแล้วเราก็ลองลดลงมาดูนะครับเป็น6เส้นนะครับก็จะสังเกตว่าตัวค่า AS ที่ต้องการเนี่ยก็คือยังโอเคอยู่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใส่ได้ต่ำสุดที่6เส้นนะครับระยะแอดที่ 0.24 นะฮะทีนี้มันอาจจะไม่สวยเราก็เปลี่ยนเป็น7เส้นนะครับให้เป็นระยะแอด 0.20 นะครับเหลือหรือว่า20เซนนะครับก็คือระยะมันก็จะสวยงามเวลาการทำงานก็จะง่ายนะครับก็ใส่ไปที่ add 0.20 ครับทีนี้เราก็จะได้ตัวเซกชันของตัวฐานรากตามรูปนี้เลยนะครับความหนาที่20เซนขนาดที่1เมตร20คูณ1เมตร20นะครับเหล็กเสริมก็จะเป็น7 db 12มิลลิเมตรนะครับทั้ง2ด้านนะฮะแล้วก็มาทำการแก้ไขนะครับในส่วนของฐานรากที่เรามีอยู่นะครับก็ใช้เมนู stretch นะฮะ S แล้วก็ทีนี้ในส่วนของตัวฐานรากเราก็ถ้าเป็นแปลนเราก็ใช้คำสั่ง scale ลงได้เลยนะครับก็ sc scale นะฮะแล้วก็กดเป็น120ต่อ100นะครับมันก็จะขยายตัวขึ้นมาแต่ว่าในส่วนของรูปตัดเราต้องใช้เมนู S นะครับ stretch ครอบแล้วก็ยืดไปทางด้านข้างนะครับ0.1 นะครับข้างละ 0.1 นะครับก็รวมเป็น 0.2 พอดีนะครับทางด้านขวาก็ยืดไป 0.1 เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นขนาดที่ 0.2 แล้วนะครับทีนี้ในจุดวงกลมที่เป็นเหล็กเสริมนะครับเราต้องการ7เส้นนะฮะในนี้มีอยู่แค่6เส้นแล้วก็อาจจะทำการลบทิ้งไปนะครับแล้วก็วาดขึ้นมาใหม่นะครับให้เป็น7เส้นนะฮะหรือว่าจะ move มาไว้ทางขวามือก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มไปอีก1เส้นก็ copy ในส่วนของเหล็กเสริมทางนี้ไปทางด้านขวามืออีก1เส้นก็เป็น7เส้นแล้วครับเรียบร้อยในส่วนของลูกศรก็มูฟตามไปนะครับให้ตัวหนังสือเนี่ยชี้ไปที่เหล็กทั้งทางด้านขวางแล้วก็ทางด้านยาวนะฮะในส่วนของข้อความนะครับก็จะเป็น db12 add 20ถูกต้องแล้วนะครับก็หรือไม่เราก็อาจจะเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ copy ในส่วนของตัวหนังสือนะลงมานะครับทีนี้ในส่วนของสีก็เปลี่ยนเป็นสีเดียวกันกับตัวลูกศรด้านบนด้วยนะครับก็ copy เลือก
ตัวหนังสือนะลงมาทีนี้ก็ใส่เป็น7 db12 เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับเพื่อที่จะระบุไปเลยว่าเหล็กเสริมที่ต้องใช้นั้นมันต้องใช้7เส้นนะครับระยะแอดก็ 0.20 เมตรถูกต้องแล้วนะครับก็ทำการ copy ครับในส่วนของข้อความ7 db12 นะฮะลงมาไว้ข้างล่างด้วยนะครับก็คือจะทั้งตามแนวขวางแล้วก็ทั้งตามแนวตัดนะครับก็เป็น7เส้นเท่ากันนะในส่วนของความสูงก็จะเป็น25อยู่นะครับแล้วก็ทำการลบเส้นเหล็กปอกไปเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง stretch s นะครับ s enter แล้วก็คลิกลากตัดมาครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ลากเมาส์ลงมาพิมพ์ 0.05 นะครับก็จะลดลงมา5เซนนะฮะทีนี้ในส่วนของ Lean Concrete กับตัวทรายบดที่เป็นทรายบดอัดนะครับเราก็จะทำการใส่ในส่วนของลายแฮดใหม่นะครับเพราะว่าตัวลายแฮดนั้นมันไม่เท่ากับตัวขนาดของฐานรากนะครับอันดับแรกก็ลบทิ้งไปก่อนนะฮะหลังจากที่ลบไปแล้วนะครับก็กด H enter นะครับตัวคำสั่ง head ก็ขึ้นมาก็เลือกเป็นลายในส่วนของคอนกรีตนะครับหลังจากที่เลือกลายคอนกรีตแล้วก็กด pick point นะครับแล้วก็ในส่วนของ lean concrete 5เซนนะฮะก็คลิกลงไปแล้วก็ลองปรับสเกลดูนะครับจากนั้นก็กด preview ดูนะฮะโอเคสเกล 0.01 โอเคแล้วเราก็กด space bar 2 ทีได้เลยนะครับอันต่อมาก็กดเป็น H enter แล้วก็คลิกเลือกในส่วนของทรายอัดแน่นนะครับก็เราก็จะต้องกด ESC แล้วก็เปลี่ยนลายจากคอนกรีตนะครับเป็นแซนครับจากนั้นกด preview ดูนะครับกดคลิก pick point นะฮะเราจะเห็นว่ามันก็โอเคแล้วเราก็กดโอเคไปได้เลยนะครับทีนี้ในส่วนของฐานราก F1 ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ move มาไว้ทางด้านซ้ายมือนิดนึงนะครับเราก็ทำการ move ในส่วนของแบบขยายเสานะครับมาวางไว้ในพื้นที่ว่างๆของตัวแบบขยายแผ่นที่1นะครับเราก็จะเพิ่มเติมเป็นแบบขยายฐานรากกับเสาไปนะครับในส่วนของสเกลก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเปลี่ยนเป็น1:20นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราเปลี่ยนเป็น1:20เรียบร้อยแล้วนะครับทำการ move ตัวหนังสือมาไว้ตรงกลางกรอบให้สวยงามนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบขยายคานนะครับก็ move กรอบที่เป็นแบบขยายคานนะครับเข้ามาวางไว้ในส่วนของ Title Block ที่เราเตรียมไว้นะครับทีนี้เนี่ยเราอาจจะวางในส่วนของแบบขยายพื้นต่างๆที่เป็นแบบขยายตัว typical ก่อนก็ได้นะครับก็คือตัวนี้ก็เป็นพื้น on ground นะครับที่เรามีในส่วนของลานจอดรถนะครับแล้วก็แผ่นพื้นสำเร็จนะครับที่เราวางไว้ในภายในตัวบ้านนะครับในส่วนของเส้นพื้นที่รับน้ำหนักเราก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับทีนี้ก็move ตัวกรอบขยายคานออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอาในส่วนของแบบขยายพื้นที่เป็นพื้นวางบนดินกับแผ่นพื้นสำเร็จนะครับเข้าไปวางไว้ในกรอบก่อนนะครับในส่วนของขยาย2ตัวนี้นะครับถ้าสแปนไม่เกิน4เมตรนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกตัวไลท์โหลดแล้วก็เปลี่ยนเป็น200กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรากำหนดให้เป็น200กิโลต่อตารางเมตรนะครับในส่วนของคานก็เราจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นคานคอนกรีตนะครับแล้วก็ลบในส่วนของเส้น I-beam ทิ้งไปครับทีนี้ในส่วนของพื้นวางบนดินก็จะใช้เป็นความหนา10เซนนะครับแล้วก็เหล็กไวเมท4มิล at 20นะครับเป็นแบบมาตรฐานนะครับของตัวพื้นวางบนดินที่มีระยะไม่เกิน4เมตรนะครับหรือว่า5เมตรก็ยังพอใช้ได้นะครับทีนี้ในส่วนของพื้น S1 นะครับก็ทำการ move ไปวางไว้ด้านข้างในพื้นที่ว่างๆนะครับตัวเหล็กเสริมก็จะเป็นเหล็กเสริมRB9 นะครับ RB9 at 20ในส่วนของ S1 ก็จะเป็นพื้นที่ใช้ในห้องน้ำนะครับทั้ง2ห้องที่เรากำหนดเอาไว้ครับระยะของพื้น S1 ก็คืออยู่ที่ 2.05 เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างก็ประมาณ2เมตรนะครับก็เปิดในส่วนของ XLO ที่เป็น slab on beam นะครับขึ้นมาครับทีนี้ในส่วนของตัวพารามิเตอร์สีส้มที่เราต้องกรอกนะครับก็คือ FC Pam ก็คือกำลังคอนกรีตนะครับ FY ก็จะเป็นกำลังของเหล็กเสริมนะครับก็จะอยู่ที่ 2,400 นะฮะถ้าเป็นเหล็กเส้นกลม RB นะครับเปลี่ยนขนาดความยาวนะครับเป็น 2.05 นะครับ Covering ก็ 2.5 นะครับแล้วก็ความหนาของพื้นก็โดยทั่วไปก็ใช้เป็น10เซนนะครับทีนี้ไลท์โหลดก็ใส่เป็น200ตามที่เรากำหนดเอาไว้เป็นขั้นต่ำนะครับในส่วนของเหล็กเสริมก็ลองใส่เป็น RB9 at 20แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับก็คือตัวโปรแกรมบอกว่าโอเคนะฮะก็เราก็จะใช้สเปคนี้เลยนะครับในการทำตัวดีเทลพื้น S1 นะครับทีนี้ถ้าเราลองปรับไลท์โหลดเพิ่มขึ้นตัวเหล็กเสริมนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าตัวพื้นเราสามารถรับได้แค่
200กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับสำหรับพื้นสเปคนี้ครับทีนี้ในส่วนของเหล็ก RB9 ตัวนี้เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนตัวระยะแอดเป็น 0.20 ครับ 0.20 ก็คือ20เซนนั่นแหละครับ 0.20 เมตรก็เท่ากับ20เซนติเมตรนะครับทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับในส่วนของแบบแสดงก็จะเป็นแบบขยายพื้นนะครับพื้นโครงสร้างนะครับก็ move ในส่วนของตัวหนังสือมาไว้ตรงกลางเช่นเดียวกันเช่นเดิมนะครับก็ move มานะครับในส่วนของสเกลก็เปลี่ยนเป็น1:20นะครับเมื่อสักครู่เราใช้กรอบขนาด1:20นะครับแล้วก็เราก็อย่าลืมเปลี่ยนเบอร์เลขแผ่นด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็จะต้องเป็นแผ่น S08 นะครับแผ่นขยายพื้นก็จะต้องเป็น S09 นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวหมายเลขแผ่นแล้วนะครับก็เราก็จะทำแบบขยายในส่วนของอันถัดไปได้เลยนะครับก็คือแบบขยายคานก็ copy ตัว title box ครับเลือกจุดอ้างอิงทางซ้ายไปวางไว้ที่ทางด้านขวานะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนเลขแผ่นเลยนะครับเพื่อการลืมนะครับ09ก็เป็น10นะครับจากนั้น move ในส่วนของกรอบแบบขยายคานนะครับเข้าไปวางไว้นะครับทีนี้ตัวแบบแสดงเราก็เปลี่ยนจากแบบขยายพื้นนะครับก็เป็นแบบขยายคานนะครับหลังจากที่แก้ตัวหนังสือแล้วก็ move มาไว้ตรงกลางให้ถูกต้องด้วยนะครับหลังจากที่ move ไว้ตรงกลางแล้วนะครับให้เรามาดูที่ตัวแบบกรอบตัวแบบขยายคานนะครับเราก็มาดูที่ตัวคานของเราครับที่เราวางเบอร์เอาไว้นะครับก็จะมี B1 B2 นะครับแล้วก็เป็น B3 นะครับก็คือเราจะมีคานอยู่แค่3เบอร์นะครับหลังจากที่เรารู้ว่ามีคานอยู่แค่3เบอร์นะครับเราก็จะเลือกคานที่รับน้ำหนักมากที่สุดนะครับในส่วนของคาน B1 นะครับเอาไปเช็คในส่วนของตัวออกแบบนะครับก็เริ่มจากคาน B1 นะครับจากนั้นทำการ Copy นะครับตัวกรอบคาน B1 ขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับแล้วก็วางไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามี3เบอร์นะครับทีนี้ก็ move ตัวกรอบทั้งหมดนะครับเข้ามาอยู่ในส่วนของ title box ของเรานะครับก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็น B2 นะครับแล้วก็ B3 นะครับตามลำดับเลยนะครับโอเคครับแล้วก็ copy ในส่วนของแบบขยาย S1 นะครับหรือว่าตัวไหนก็ได้นะครับมาวางเอาไว้นะในพื้นที่ว่างๆของแบบขยายคานนะครับจากนั้นก็ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาครับแล้วก็เปลี่ยนคำว่าแบบขยาย S1 นะครับก็เปลี่ยนเป็นแบบขยายคานอย่างนี้เลยนะครับต่อมานะครับเราก็จะเริ่มทำในส่วนของคานนะครับก็ทำการเปิดไฟล์ในส่วนของคอนกรีตบีมขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของคอนกรีตบีมก็จะมีชื่อ B1 คอนกรีตที่มีความยาวคานมีความกว้างของพื้นนะฮะก็น้ำหนักบรรทุกของพื้นอยู่นะครับแล้วก็มาไล่ดูทีละพารามิเตอร์นะครับที่เป็นช่องสีส้มๆนะครับที่เราจะต้องใส่ค่าลงไปนะฮะอันดับแรกเราก็มาดูในส่วนของตัว B1 นะครับคาน B1 ของเราเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นช่วง4เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคานยาว4เมตรนั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถกด REC สี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าเป็นพื้นที่รับน้ำหนักของตัวแผ่นพื้นสำเร็จรูปนั่นเองนะครับครึ่งบนก็จะไปอยู่คาน B1 ด้านบนนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะไปอยู่กับคาน B1 ด้านล่างนะครับในส่วนของความยาวความกว้างก็จะเป็น4เมตรคูณ2เมตรนะครับความกว้างของพื้นก็จะใส่ที่2เมตรนะฮะน้ำหนักบรรทุกก็200กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับความหนาพื้นก็10เซนนะฮะความสูงของผนังเรารู้อยู่แล้วก็ 2.6 นะครับความหนาผนังก็10เซนนะครับขนาดของคานโดยปกติที่สแปน4เมตรนะครับก็ความลึกก็จะอยู่ที่40เซนนะครับในส่วนของสแปนถ้าเป็น3เมตรก็ความลึกของคานก็จะอยู่ประมาณ30เซนนะครับก็ประมาณเมตรละ10เซนนะฮะโดยคร่าวๆก็ลองกำหนดเป็นตัวความลึกคร่าวๆดูนะครับทีนี้ในส่วนของ Dead Load และ Load Uniform Load ตัว Excel ก็จะคิดขึ้นมาให้เลยนะครับก็ไม่ได้ไปปรับอะไรหรือว่าเราจะปรับจากในส่วนของพารามิเตอร์ก็ได้นะครับเราจะเพิ่มค่าลงไปแต่ว่าเราก็จะเปลืองเหล็กเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นค่าโมเมนต์ที่โชว์นะครับก็จะเป็นประมาณ 2,916 นะครับก็เราทำการลิงก์ไว้แล้วนะฮะก็ไม่ต้องไปได้ปรับแก้อะไรนะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กเสริมนะครับเหล็กเสริมตัวบนครับเราใส่เป็น2เส้น DB12 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ลองปรับเป็น12ดูให้หมดก็จะเห็นว่ามันเฟลนะครับไม่สามารถใช้ได้นะครับถ้าเราลองปรับเป็นเหล็กล่าง5เส้นนะครับแล้วก็เหล็กบน2เส้นก็ตัวโปรแกรมก็บอกว่าใช้ได้ก็คือเซฟนะครับทีนี้ในส่วนของเชียร์นะครับก็มาดูตรงช่องนี้นะเชียร์สเตท 3,200 ก็เราได้ลิงก์เอาไว้แล้วก็ไม่ต้องปรับแก้อะไรนะครับ
ในส่วนของเหล็กปอกก็จะเป็นเหล็กปอก1ตัวนะครับขนาด6มิลก็จะมาดูที่ในส่วนของพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวกำหนดนะครับก็คือ12.5 นะครับก็จะมีในส่วนของตัว S1 S2 S3 S4 นะครับกำหนดว่าเราต้องใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับทีนี้ตัวต่ำสุดที่ใช้ก็คือ 18.8 นะครับแล้วก็สามารถปรับถ้าเกิดเราปรับมากกว่า 18.8 เนี่ยมันก็จะเฟลนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มันอยู่ในช่วงที่กำหนดนะครับก็คือ18เซนติเมตรนะครับตัว Excel ก็จะบอกว่าเซฟนะครับสามารถใช้ได้ก็สรุปว่าเราจะต้องใช้เหล็กทั้งหมดนะครับก็คือเหล็กบน2 db 12มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เหล็กล่างก็จะเป็นทั้งหมด5เส้นนะครับเสริมธรรมดาด้านล่างแล้วก็เสริมพิเศษ2เส้นนะครับแล้วก็เหล็กปอกที่เป็น6มิล S18 นะครับทีนี้ก็กลับมาในส่วนของตัวแบบขยายคานนะครับคาน B1 ครับก็ขนาดที่เราใช้ก็คือถูกแล้วนะครับ20คูณ40ครับทีนี้ในส่วนของตัวหนังสือก็มันอยู่เอียงๆแล้วก็ move ขึ้นไปทางด้านบนนิดนึงครับให้อยู่ตรงกลางจากนั้นก็แก้ไขนะครับข้อความในส่วนของเหล็กปอกนะครับเหล็กปอกระยะ A นะครับก็คือระยะในส่วนของตรงกลางนะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กบนเหล็กล่างก็เปลี่ยนเป็นเหล็ก db 12นะครับ12มิลลิเมตรก็ตามรูปในไฟล์ Excel นี้นะครับก็จะมีเหล็กเสริมพิเศษ2เส้นครับก็ copy ไปวางไว้ด้านบนนะครับก็ดับเบิลคลิกเปลี่ยนเลข3เป็น2นะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กปอกระยะ B เราก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับเหล็กเสริมพิเศษบนก็ไม่มีนะครับก็ใส่เป็นขีดเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ในส่วนของตัวสัญลักษณ์เหล็กเสริมนะครับก็ copy แล้วก็ลากขึ้นไปไว้ด้านบนให้เป็น5เส้นนะครับทีนี้ในส่วนถัดมานะครับในส่วนของคาน B2 นะครับก็ให้ไปดูที่แปลนคานนะครับเราก็จะเห็นว่าคาน B2 นะครับจะเป็นคานยาว4เมตรนะที่ไม่ได้รับพื้นนะครับก็จะเป็นคานที่รับน้ำหนักของผนังอย่างเดียวนะครับเราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้จาก B1 เป็น B2 ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของความกว้างพื้นนะฮะจากเดิมที่เป็น2เมตรแล้วก็ใส่เป็น0เมตรนะครับแล้วก็จะทำการแก้ไขเพียงเท่านี้ครับในส่วนของความสูงผนังก็เท่าเดิมนะครับเพราะเป็นคานที่รับผนังนะครับตัวไร้โหลดก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีพื้นนะฮะก็พารามิเตอร์อื่นๆก็เท่าเดิมนะครับทีนี้เรามาปรับในส่วนของเหล็กเสริมนะครับเหล็กเสริมพิเศษเราก็ลองไม่ใส่ดูนะครับก็คือใส่แค่เหล็กล่าง3เส้นก็ใช้ได้แล้วนะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กปอกนะครับก็ต่ำสุดที่จะใช้ก็คือ18เซนนะครับถ้าเราไปปรับเป็น20มันก็จะขึ้นเฟลนะใช้ไม่ได้นะแล้วก็ใส่เป็น18เซนเท่าเดิมนะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กก็จะเป็นเหล็กบน2เส้นเหล็กล่าง3เส้นนะครับแล้วก็เหล็กปลอก6มิล 18เซนติเมตรนะครับต่อมาเราก็จะเอาตัว B2 คอนกรีตหน้าตัดนี้นะครับไปใส่ในส่วนของแบบขยายคานที่อยู่ในแบบของเรานะครับก็คือขนาดถูกแล้วนะครับแล้วก็จำนวนเหล็กเส้นด้านบนด้านล่าง2เส้น3เส้นถูกแล้วนะครับก็ copy ข้อความในส่วนของคาน B1 นะครับมาวางไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราปรับแก้เป็นขนาด12มิลลิเมตรเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็เราก็แค่ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับลบทิ้งไปแล้วก็ทำการ copy ตัวขีดเครื่องหมายขีดนะครับก็คือไม่มีนะฮะก็เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ B3 นะครับก็คือคานตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นคานฝากที่เป็นตัวคานสำหรับรับในส่วนของตัวผนังที่กั้นกลางห้องน้ำนะครับก็คือขนาดก็คือ2เมตรนะครับทีนี้ก็ลองมาเปลี่ยนในส่วนของตัวหนังสือนะครับเป็น3เมตรเป็น B3 นะครับแล้วก็ความยาวก็เป็น2เมตรนะครับก็คือ 2.05 ครับส่วนพื้นก็2เมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักบรรทุกอะไรก็เหมือนเดิมนะครับขนาดคานก็เปลี่ยนตัวความสูงนะครับเป็น30เซนนะครับเพราะว่าระดับพื้นมันลดลง10เซนนะครับก็จะเหลือแค่30เซนเท่านั้นในส่วนของเหล็กเสริมก็ลองเปลี่ยนเป็น2เส้นดูนะครับก็เห็นว่าสามารถรับได้นะครับถ้าสามารถรับได้แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับแต่ว่าในส่วนของเหล็กปอกนะครับก็จะต้องใช้เป็น15เซนนั่นเองนะครับทีนี้พอใส่15เซนแล้วยังไม่เปลี่ยนนะครับเนื่องจากอาจจะเป็นตัวปัดทศนิยมนะครับก็ลองใส่เป็น14ดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยก็เราก็จะปัดเป็น15นั่นแหละครับแต่ว่าในตัว Excel มันอาจจะเป็น 14.999 นะฮะเราก็
ใส่เป็น 14.5 ไปก็ได้นะครับแล้วก็หน้างานเราก็ไปทำเป็น15เซนนะครับทีนี้ในตัวแบบเราก็จะใส่เป็นตามนี้นะครับเหล็กบน2เส้นเหล็กล่าง2เส้นแล้วก็ปลอก RB ที่เป็นเหล็กกลมนะครับ16มิลลิเมตร6มิลลิเมตรนะครับระยะแอดที่15เซนนะครับ Copy ในส่วนของข้อความนะครับมาวางไว้นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกในส่วนของเหล็กเสริมล่างเปลี่ยนจาก3เส้นเป็น2เส้นนะครับเหล็กปลอกก็เปลี่ยนจากแอด 0.18 เป็น 0.15 นะครับในส่วนของคานรูปตัดคานก็ลบเหล็กตรงกลางทิ้งไปให้เหลือ4เส้นนะครับแล้วก็กด stretch S นะครับแล้วก็คลิกครอบกดลากขึ้นไป10เซนเป็นขนาด20 คูณ 30 เซนนะครับทีนี้ในส่วนของแบบขยายคานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งแบบขยายโครงสร้างต่างๆตั้งแต่ฐานรากไปจนถึงคานนะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กโครงหลังคานะครับที่เรากำหนดเอาไว้นะครับก็ลองมาเช็คดูคร่าวๆนะครับที่ตัว Loop Structure นะครับกดดับเบิลคลิกขึ้นมานะฮะเริ่มต้นเราก็จะมาดูที่ในส่วนของตัวแปรก่อนนะครับตัวเพอร์ลินนะฮะที่เป็นแปรเหล็กเราก็จะมาดูที่ระยะตัว L นะครับความกว้างตรงนี้แล้วก็ระยะ Spacing นะครับของเราเซตเอาไว้ที่ระยะจันทัน 1.5 แล้วก็ระยะแปร1เมตรถูกต้องแล้วนะครับก็ตามที่เราเคยเซตเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับระยะแปรก็เป็น1เมตรนะครับก็มาดูใน Excel ก็เป็นตัวปกตินะครับก็ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับทีนี้ในส่วนของรูป Material ก็น้ำหนักของแผ่นหลังคานะครับถ้าเป็น Metal Sheet เราก็ใส่ไป5นะครับ5กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแต่ว่าจะต้องบวกพวกวัสดุฝ้าด้วยนะครับ15กิโลกรัมก็จะรวมกันเป็น20กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับในส่วนของไลท์โหลดตามข้อกำหนดก็จะเป็น30กิโลกรัมต่อตารางเมตรครับสโลปที่เราใช้นะครับก็6องศานะครับก็พิมพ์ลงไป6องศาก็ถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของเหล็กนะครับก็จะเป็นตัว C75 นะครับเราก็จะใช้เป็น C ขนาด75คูณ35คูณ 1.5 นะครับเราก็อาจจะใช้เป็นความหนาที่ 2.3 มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าโครงหลังคาที่เป็นแปรตัวนี้ใช้ได้นะครับจะเป็นแปรตัว C75 เนี่ยนะครับแล้วก็ครอบตัวนี้แล้วก็ Copy มาเลยนะครับจากนั้นก็เอามาแก้ไขนะครับในส่วนของแปรเหล็กกล่องนะครับแล้วก็ทำการครอบเปลี่ยนเป็นแปรเหล็ก C75 แทนนะครับตามตัว Excel ที่เราได้เซตเอาไว้นะฮะทีนี้ในส่วนของรูปตัดที่เราได้ใส่เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ทำการแก้ไขเช่นเดียวกันนะครับจากแปรเหล็กกล่องนะครับก็ลบคำว่ากล่อง50แล้วก็วางตัว C75 ลงไปแทนนะครับมูฟตัวหนังสือลงมานะครับเพราะว่ามันขยับขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะในส่วนของรูปตัดทั้ง2รูปก็แก้ไขตัวหนังสือเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่แก้ไขแล้วก็ทำการมูฟลงมาเล็กน้อยให้อยู่ตรงกลางเช่นเดิมนะครับโอเคครับทีนี้ในส่วนของจันทันนะครับเราก็ไปในแท็บของ Outer Section นะครับแล้วก็ดูที่จันทันเหล็กนะฮะตัวระยะห่างของตัวโครงเหล็กนะครับก็ 1.5 นะครับแล้วก็น้ำหนักวัสดุหลังคาก็5กิโลกรัมต่อตารางเมตรน้ำหนักวัสดุฝ้าก็15นะครับแล้วก็ตัวโครงหลังคาก็เรากำหนดคร่าวๆเป็น30นะครับก็คือน้ำหนักของเหล็กโครงหลังคาทั้งหมดที่ใช้นะครับต่อตารางเมตรจะหนักประมาณกี่กิโลกรัมนะครับเราอาจจะเป็น20ก็ได้นะครับเพราะว่าหลังคาเป็นหลังคาเมทัลชีทเบาๆนะครับแต่ว่าเผื่อเซฟเราก็ใส่เป็น30ไว้นะครับตัวน้ำหนักบรรทุกจรก็เป็น30กิโลกรัมต่อตารางเมตรตามข้อกำหนดนะครับตัวเหล็กจันทันที่เราใส่ไว้ระยะก็คือ4เมตรนะฮะเราก็จะเลือกเป็นในส่วนของเหล็กตัว C นะครับก็คือ C100 นะครับทีนี้ก็เลือกความหนานะครับตอนนี้มันเฟลอยู่นะครับก็ลองเปลี่ยนความหนาเป็น 3.2 นะครับหรือว่า 2.8 ก็ได้นะครับก็จะเห็นว่าตัว Excel โชว์ว่าโอเคนะครับก็คือสามารถใช้หน้าตัดตัวเหล็กตัว C 100คูณ50คูณ20นะครับแต่ว่าความหนาต้องเป็น 2.8 มิลลิเมตรนะครับก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแก้ 2.3 เป็น 2.8 มิลลิเมตรนะครับที่เราจะใช้ในส่วนของรูปตัดก็เช่นเดียวกันนะครับแก้ในข้อความตัวจันทันนะครับ 2.3 เป็น 2.8 ทั้งรูปตัด A แล้วก็รูปตัด B เลยนะครับหลังจากที่แก้ไขในส่วนของตัวจันทันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของโครงหลังคาตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะทำก็คือตัวอาเสนะครับในส่วนของตัวอาเสก็จะเป็นโครงเหล็กที่รับในส่วนของตัวจันทันนะครับนี่ครับ
จะเป็นโครงเหล็กที่รับจันทันนั่นเองนะครับที่อยู่ตรงหัวเสาต่างๆนะครับในส่วนของระยะรับน้ำหนักก็จะเป็น4 เมตรนะครับระยะห่างของตัวเสจากอาเสตัวที่1ไปอาเสตัวที่2ก็คือ4 เมตรเราก็จะใส่เป็น4 เมตรไปเลยนะครับในส่วนของพารามิเตอร์อื่นๆก็เท่าเดิมนะครับทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นจำนวนเหล็กตัว C นะครับเป็นเลข2นะครับก็จะเห็นว่าตัวโครงหลังคาก็ยังเฟลอยู่นะครับถึงแม้จะใช้2ตัวแล้วก็ยังเฟลเราก็ลองเปลี่ยนความหนาดูนะครับเป็น 3.2 นะครับก็ยังเฟลอยู่นะครับตัวเหล็กตัว C ที่เราใช้ก็ยังรับไม่ได้นะครับก็คือการแอนตัวมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับสำหรับเหล็กที่เป็นเหล็กตัว C 100นะฮะทีนี้เราลองมากำหนดในส่วนของตัวน้ำหนักของโครงเหล็กให้ลดลงสัก10 กิโลนะครับก็จะเปลี่ยนจากน้ำหนักโครงหลังคาจาก30เป็น20นะครับก็จะเห็นว่ามันก็ลดลงพอสมควรหลังจากที่เราใส่ไป20นะครับก็เปลี่ยนความหนานะครับเป็น 3.2 นะครับก็ถือว่าโครงหลังคาตัวนี้ใช้ได้นะครับเราสามารถลดในส่วนของน้ำหนักโครงสร้างหลังคาลงมาได้นะครับเพราะว่าตามจริงแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ20นั่นแหละครับทีนี้ก็ไปแก้ไขนะครับในส่วนของตัวแบบนะครับที่เราใช้ความหนาแค่ 2.3 นะครับก็เปลี่ยนเป็นความหนา 3.2 นะครับทีนี้เพื่อความสะดวกในการจัดซื้อของนะครับแล้วก็เอามาติดตั้งนะครับก็จะเปลี่ยนทั้งจันทันแล้วก็ตัวอาเสเป็นความหนา 3.2 มิลลิเมตรทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของการก่อสร้างก็จะได้ไม่สับสนด้วยนะครับว่าอันไหน 2.8 แล้วก็อันไหน 3.2 นะครับเพราะว่ามันแตกต่างกันนิดเดียวนะครับเวลาหยิบมาใช้งานก็อาจจะสับสนได้นะครับในส่วนของลูกตัด A แล้วก็ในส่วนของลูกตัด B ก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับเป็นความหนาที่ 3.2 ทั้งหมดเลยนะครับทั้งจันทันแล้วก็ตัวอาเสเหล็กครับทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของแบบโครงสร้างนะครับทั้งแบบแปลนโครงสร้างแล้วก็แบบขยายโครงสร้างครับทีนี้ก็ทำการกดเซฟนะครับแล้วก็พบกันในตอนถัดไปนะครับขอบคุณครับ